เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กบ ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับบรรยากาศสบายๆในวันเสาร์นะครับกับอีก50นาทีเต็มที่ท่านผู้ชมและผมนะฮะจะมีโอกาสมารอบรู้เรื่องกฎหมายด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทางบ้านที่มีคำถามทางด้านกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีใดๆก็ตามนะครับสามารถติดต่อกันเข้ามานะฮะขณะถ่ายทอดสดอยู่นี้ที่เบอร์02-942-3319นะครับหรือจัดส่งเป็น SMS กันเข้ามานะครับที่เบอร์4535885นะครับตอนนี้ก็ท่านทนายจตุพลบุญรัตนไมตรีหรือทนายพี่กบนะฮะก็รอให้คำปรึกษากับท่านผู้ชมทางบ้านอยู่แล้วนะครับผมเช่นเคยนะครับขอบคุณที่เสียสละเวลามาให้เราตลอดเลยครับยินดีฮะยินดีให้คำตอบทุกท่านที่โฟนอินเข้ามานะครับครับผมหรือแม้กระทั่งที่จะส่ง SMS เข้ามาก็ยินดีฮะเพราะรายการนี้เป็นรายการตอบแทนลูกค้าของทางสถานีด้วยครับใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นแล้วทางพี่กบเนี่ยยังจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะฮะให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่บางทีรายการเราอาจจะสั้นไปหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องการจะคุยกันตัวต่อตัวนะครับที่เบอร์081นะครับ7356070นะครับซึ่งขออย่างเดียวว่าให้จบรายการนี้ก่อนนะฮะพี่กบก็จะรับโทรศัพท์ได้นะครับผมวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องกฎหมายนะครับพี่กบขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับการบริจาคร่างกายนะฮะจากทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับซึ่งเราจะมี VTR สั้นๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็เป็นพูดถึงเป็นเรื่องที่มีบุญเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นส่วนหนึ่งของทางการวิชาการทางการแพทย์นะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาแพทย์ใกล้ๆจะจบแล้วนะครับได้มีการศึกษาเรียนรู้อวัยวะร่างกายต่างๆเพื่อที่จะมีความชำนาญมากขึ้นในการรักษาพยาบาลครับครับซึ่งพี่กบก็เคยไปดูบรรยากาศเคยไปดูครับเคยไปดูตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ม.รามคำแหงประมาณปี3นะครับมีหลักสูตรวิชาหนึ่งเรียกว่านิติศาสตร์วิทยานิติเวชวิทยาโทษทีนิติเวชวิทยานะครับก็สามารถที่จะไปดูวิธีของการผ่าอวัยวะร่างกายของคนที่เสียชีวิตแล้วนะฮะซึ่งบุคคลต่างๆก็คือมอบร่างกายให้กับโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้นักศึกษาแพทย์นะฮะได้ศึกษาสรีระต่างๆเพื่อที่จะนำไปสู่ของการพัฒนาการรักษาที่ดีขึ้นนะครับครับผมครับเราก็ไปชมภาพบรรยากาศในงานเลยกันแล้วกันนะครับครับผมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับในพิธีอาจาริยบูชานะครับหรือพิธีขอขมาและเคารพอาจารย์ใหญ่ก่อนการศึกษาล่างของอาจารย์ใหญ่นะฮะเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานของนิสิตนักศึกษาแพทย์นะครับผมและนี่ก็เป็นการเน้นย้ำนะฮะให้นิสิตตั้งใจศึกษาอย่างเต็มที่นะครับให้เหมาะสมในความตั้งใจของผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะครับสละร่างกายเพื่อให้เรียนรู้นะครับการศึกษาล่างของอาจารย์ใหญ่นะครับทำให้วงการแพทย์เราเนี่ยเกิดการพัฒนาและได้แพทย์ฝีมือดีที่มีความเชี่ยวชาญนะฮะและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งงานนี้ครับก็จัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับพี่กบที่13มิถุนายนนี้เองที่อาคารแพทยพัฒน์นะฮะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับซึ่งภายในงานนะครับได้มีพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะฮะต่อจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงขอพิธีการสวดมาติกาบางสกุลนะครับซึ่งภายในพิธีเนี่ยได้มีญาติพี่น้องของผู้บริจาคร่างกายมากันอย่างหนาแน่นเลยนะฮะทำให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยได้รู้สึกถึงความตั้งใจของผู้บริจาคร่างกายกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้มีการร่วมถวายภัตตาหารเช้าถวายสังฆทานในพิธีนะครับนักเรียนก็อนาคตของชาติเลยนะพี่กบกำลังจะมาเป็นแพทย์พี่กบเคยไปงานอย่างนี้มาก่อนนะเคยไม่เคยไปร่วมงานอย่างนี้ครับแต่ว่า
ได้เคยเข้าไปศึกษา ศึกษา ในสรีระของอาจารย์ใหญ่นะครับ ครับ ซึ่งเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่นะ ค ค รั รั บบ ใช่ครับ ตอนที่ผมเข้าไปตอนนั้นคุณบอลประมาณปี 2534นะคุณบอล 2534 นะฮะก็ร่วม 20 ปีแล้วครับ เราเห็นถึงความตั้งใจเราก็ดีใจด้วยนะฮะกับ ครับ คนที่ถวายบริจาคร่างกายนะฮะให้เป็นอาจารย์ใหญ่ นี่ก็เป็นการถวายเพลงนะครับ ถวายพระตาหารเช้าครับขออภัยครับ พระตาหารเช้าหรือเรียกอีกอย่างว่าจังหัน จังหันนะครับ อ๋อจังหันหรือเพลงนะฮะ ไม่จังหันก็คือ จังหันคืออา อา หา หาร ร เช้า เช้า อ๋อ แต่ถ้าเพลนี่ก็คือก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยง ครับ อ๋อแล้วดินเนอร์ไม่มีใช่ไหม ไม่มีฮะ นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศรนะครับพัทราดูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงพิธีมอบอาจารย์ใหญ่ ซึ่งมีอาจารย์ทั้งหมดนะครับพี่กบ53 ร่างต่อนิสิตแพทย์313 คนครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยสำหรับวงการแพทย์ในเมืองไทยนะฮะที่มีผู้มีจิตเป็นกุศลเยอะมากนะฮะสละร่างเพื่อให้เรียนรู้เป็นจำนวนมากนับว่าเป็นโชคดีของนิสิตแพทย์เมืองไทยเลยทีเดียวเลยนะครับนี่นะฮะก็เป็นท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศรนะครับงานนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับ งานนี้เกิดขึ้นทุกปีเข้าคุณบอล ซึ่งจะมีร่างของอาจารย์ใหญ่ที่บริจาคมาเนี่ย ครับ เข้ามาบริจาคตลอดเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับเมื่อก็คืออย่างนี้คุณบอล ครับ สมมติว่าผมนะฮะ ครับ ได้ไปทำหนังสือยอมอุทิศตัวและร่างกายไว้กับโรงพยาบาลจุฬา ครับ นะฮะเมื่อผมหมดอายุผมก็คือผมตายนะฮะ ครับ ร่างผมเนี่ยก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬา ครับ เพื่อโรงพยาบาลจุฬานำไปเป็นอาจารย์ใหญ่ เพื่อให้นักศึกษาแพทย์รุ่นใหม่ๆเข้ามาศึกษาตัวผมได้ครับ อืม ครับ ครับ ซึ่งอายุเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับคุณบอลครับใช่ครับ นี่เป็นบรรยากาศที่มีผ้าคลุมอย่างนี้คุณบอล ครับ ผ้าคลุมอยู่อย่างนี้ก็คือเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ครับ ร่างของอาจารย์ใหญ่ ใช่ครับ บางคนยังคิดว่าเป็นเรื่องน่ากลัว ครับ นะฮะ แต่ก็คือร่างกายเราเมื่อหมดลมหายใจก็คือหมดแค่นั้นเองครับ ครับผมเอาละครับผม ครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกาศนะครับสำหรับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมมาชมภาพกันเลยนะฮะแล้วมาฟังเสียงนิสิตนักศึกษากันครับผม ตัวแทนของนิสิตแพทย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานอาจารย์ผู้ชายในวันนี้ครับ ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าเราคงต้องใช้ร่างท่านในการศึกษาปีทั้งปีนะครับก็คิดว่างานนี้ก็สมควรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ให้ความเคารพต่อท่านให้มากๆไว้ครับ ครับพิธีอาจารย์บูชานะครับเป็นพิธีที่เราเริ่มจัดให้กับนิสิตแพทย์ชั้นปีที่2นะครับคล้ายๆว่าเป็นการไหว้ครูอย่างหนึ่งเพราะว่านิสิตแพทย์ชั้นปีที่2เนี่ยจะมีวิชาเรียนเรียกว่ากายวิภาคศาสตร์ซึ่งนิสิตแพทย์ต้องเรียนจากอาจารย์ใหญ่ ในการที่จะพาเข้าไปดูอวัยวะต่างๆ ดูระบบของเส้นเลือดเส้นประสาทหรือกระดูกกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นการที่จัดพิธีที่ขึ้นมาเพื่อจะให้นิสิตแพทย์เนี่ยคล้ายๆว่ากราบขอขมาอาจารย์ใหญ่ ในการที่จะต้องผ่าอาจารย์ใหญ่ แล้วก็เป็นการมอบตัวเป็นศิษย์และเคารพอาจารย์ใหญ่เป็นอาจารย์ที่สมบูรณ์แบบนะครับทำให้นิสิตแพทย์เกิดความไม่กลัวตัวต่ออาจารย์ใหญ่ เพราะต้องเรียนว่านิสิตแพทย์ชั้นที่2เป็นปีที่เริ่มเห็นอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกอาจจะมีความเกรงกลัวบ้าง แต่การทำพิธีที่เกิดขึ้นแล้วแต่นิสิตแพทย์ความเกรงกลัวจะหายไปนะครับที่สำคัญก็คือจะได้เห็นว่าอาจารย์ใหญ่เป็นอาจารย์ที่สำคัญที่สุดในการเรียนการสอนนิสิตแพทย์จะได้เอาความรู้ทั้งหมดตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับครับเรื่องร่างของอาจารย์ใหญ่นี้บางประเทศนี่หายากมากเลยนะครับบางประเทศที่แทบจะไม่มีด้วยซ้ำไปเพราะประเทศที่ไม่มีเนี่ยเวลาเรียนของนิสิตก็ต้องเรียนจากตำรา
เรียนจากวิดีโอเรียนจากคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่เหมือนจริงนะครับเพราะฉะนั้นในบางประเทศเนี่ยติดต่อเรามาขอร่างอาจารย์ใหญ่เราไปซึ่งเราให้ไม่ได้นะครับเพราะถือว่าอาจารย์ใหญ่ที่บริจาคให้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้ก็คือให้เด็กนิสิตให้แพทย์ของโรงพยาบาลเรียนเราไม่สามารถให้คนอื่นได้นะครับใช่ครับต้องเรียนว่าคนไทยใจบุญนะครับเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ยังบริจาคร่างกายนอกจากร่างกายแล้วบางท่านก็บริจาคอวัยวะบางส่วนที่ไปผ่าตัดให้กับเปลี่ยนให้กับคนอื่นได้เช่นไตหัวใจดวงตาต่างๆนานาครับก็ถือว่าคนไทยใจบุญมากครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับซึ่งร่างอาจารย์ใหญ่อวัยวะต่างๆที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยประเทศไทยคนไทยยังต้องการอีกมากนะครับขอเชิญชวนนะครับถ้าที่จุฬาแล้วเนี่ยเรารับบริจาค2แห่งด้วยกันอันที่1คือภาควิชาการวิภาคศาสตร์ที่ตึกอาคารพาณิชย์วัดแห่งนี้นะครับอันที่2ก็คือที่ศาลาธินทัศน์ซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็มีจุดที่รับบริจาคอวัยวะและร่างอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับในส่วนของท่านที่บริจาคร่างกายไว้แล้วเนี่ยแต่ว่าอายุยืนมากก็คนที่บริจาคในรุ่นผมเนี่ยก็จะอยู่ไปอีก40ปีส่วนใหญ่ก็ยังมีส่วนร่วมนะครับในการบริจาคเงินเข้ากองทุนเรามีกองทุนสภากาชาดไทยเพื่อการบริจาคนะครับเลขที่บัญชี 0452880006 ครับแล้วก็ระบุชื่อบัญชีว่าเป็นเงินฝากเพื่อพัฒนาอาจารย์ใหญ่เพื่อการศึกษาด้านการแพทย์ในกรณีนี้เนี่ยเงินจำนวนนี้จะมาเกี่ยวข้องกับการจัดพิธีอาจาริยบูชาพิธีพระราชทานเพลิงการออกไปรับบริจาคร่างกายนอกสถานที่นอกจากนั้นเดี๋ยวนี้ยังซื้อหุ่นไปฝึกเด็กนักเรียนมัธยมทักษะการกู้ชีวิตพื้นฐานด้วยก็ในโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการนำร่องที่ส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากสปสช.นะครับแล้วก็เป็นโครงการแรกของประเทศเลยที่เป็นลักษณะนี้แล้วก็เริ่มต้นจากกองทุนอาจารย์ใหญ่โดยตรงนักเรียนที่มาเรียนกันที่นี่เนี่ยจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่ด้วยเข้าใจถึงว่าทำไมเราต้องจัดท่าอย่างนั้นการกดนวดหัวใจมีผลยังไงบ้างเพราะได้เห็นอาจารย์ใหญ่เห็นลักษณะการที่หัวใจวางอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังกระดูกอกเนี่ยครับก็ในกรณีนี้นะครับก็สามารถที่จะบริจาคเงินเข้ากองทุนแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยในตัวในส่วนที่เป็นอาจารย์ใหญ่หลังจากที่แพทย์ออกไปรักษาพยาบาลประชาชนก็บุญกุศลของท่านก็คงจะตามไปถึงประชาชนทั่วไปด้วยทั่วประเทศของเราเช่นกันครับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งเลยนะครับครับคุณบอลอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีความประสงค์นะครับขอแบบฟอร์มในการอุทิศร่างกายนะครับสามารถติดต่อไปนะฮะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับที่เบอร์02นะครับ256 4626นะครับส่วนเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมบัญชีกองทุนอาจารย์ใหญ่นะครับเพื่อการศึกษาด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาสภากาชาดไทยที่เลขที่0452880006นะครับโดยระบุชื่อบัญชีเงินฝากว่าเงินฝากเพื่อพัฒนาอาจารย์ใหญ่เพื่อการศึกษาด้านการแพทย์นั่นเองนะครับผมน่าชื่นชมครับคุณบอลครับผมเรื่องของการศึกษากับอาจารย์ใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับไม่ใช่ว่าเฉพาะสำคัญเกี่ยวกับทางการแพทย์คุณบอลสำคัญเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายด้วยนะครับเพราะว่าอะไรคุณบอลเพราะว่าทำไมถึงผมได้บอกว่าสำคัญเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายด้วยเพราะว่าชีวิตของคนเรานะครับถ้าหากว่าเกิดการตายทางกฎหมายจะมีอยู่2ลักษณะลักษณะที่1ก็คือการตายโดยธรรมชาติการตายโดยธรรมชาตินั่นคือที่1ที่2ก็คือการตายผิดธรรมชาตินะครับการตายโดยธรรมชาติไม่มีปัญหาครับทางด้านกฎหมายนอนหลับก็คือนอนหลับหรือเจ็บป่วยคือเจ็บป่วยตายเป็นการตายโดยธรรมชาติแต่ถ้าการตายโดยผิดธรรมชาติอาจจะโดนถูกรถชนถูกยิงถูกแทงถูกโทษนะเรียกว่าตายที่ตายผิดธรรมชาติตายโหงใช่ไหมฮะที่เราพูดกันครับอันนั้นคือศัพท์ชาวบ้านนะครับผมตามศัพท์ชาวบ้านก็คือตายอะไรก็แล้วแต่ทางกฎหมายว่าตายโดยผิดธรรมชาติเช่นถูกกรอกยาพิษถูกอะไรก็แล้วแต่เป็นการตายโดยผิดธรรมชาติถ้าการตายโดยผิดธรรมชาติจะต้องส่งศพของคนตายไปส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาล
อืม แต่ถ้าโรงพยาบาลในกรุงเทพก็ต้องส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ ครับ ต่างจังหวัดก็ว่ากันไปตามโรงพยาบาล อ๋อที่เขา จังห ว่าส่งชนะสูตรเนี่ย ใช่ครับนี่ นี่คือผิดธรรม ศพ ชาติ การตาย ใช่ โด ไหม ยผิด ฮะ ธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าทุกศพจะไป ใช่ครับ ส่ง ใช่ครับ อ๋อ แล้วเราก็จะรู้ว่าการตายผิดธรรมชาตินั้นตายด้วยสาเหตุอะไร ครับ ตับแตกม้ามแตกหัวใจแตกนะฮะ อืม มีสารพิษในกระเพาะอาหารหรือไม่ ครับ นี่คือส่วนหนึ่งของวิชาการทางการแพทย์ ครับ จะก้าวมาสู่ของข้อกฎหมาย อืม นะครับว่าคนนี้ถูกสารพิษนะ ฮะ ถูกกรอกสารพิษจากปากลงไปถึ อ๋ ง อ กระเพาะ ซึ่ง อา มี หาร ผลกับบทลงโทษ มีผลต่อทางกฎหมายด้วยครับการ อ๋อ พิจารณาคดี ค ข รั อบ งศาลด้วยครับ ครับอื ไม่ใช่เฉพาะสำคัญ ครั ทาง บ การแพทย์อย่างเดียวกฎหมายก็สำคัญ แหม นะครับในขณะช่วงที่ผมศึกษาอยู่ที่มอรามคำแหง ครับ ชั้นปีที่3ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ครับ วิชานิติเวชวิทยา ค ป รับ ระมาณนั้นนะฮะผมก็เคยไปดูศึกษาเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ที่ครั้งนั้นไปที่โรงพยาบาลศิริราช ครับ นะฮะร่างกายของท่านอาจารย์ใหญ่เนี่ยเรียงเลยฮะเรียงเลย กลัวไหมครับพี่ ผมเรียกคุณบอยอย่างนี้ว่าตอนที่ไปดู ครับ ไปดูงานครั้งนั้นนะครับ ฮะ จะมีท่านอัศจรรย์ให้นั่งเป็นชั้น ฮะ แต่อาจารย์เขาก็จะขออาสา อาจารย์นี่ไม่ใช่อาจารย์ใหญ่นะอาจารย์ อาจารย์หมอ อาจารย์หมอ อาจารย์หมอก็จะขออาสานักศึกษาที่ไปดูงานนี่แหละ ฮะ ใครกล้าบ้างไหมที่จะมาผ่าร่างกายของอาจารย์ใหญ่ตรงๆเลย โอ้โห ผมเรียนคุณบอลตรงๆว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งที่อาสาไปผ่า พี่กบอาสาไป ไปผ่าอาสาไปผ่าร่างของอาจารย์ใหญ่ คิดอะไรอยู่ครับวันนั้น คืออยากรู้อยากเห็น ฮะ อยากรู้อยากเห็นว่าร่างกายคนเรามีอะไรบ้าง ครับ นะฮะมีดผ่าอันเล็กๆคุณบอล โอ้โห อันหนึงขนาดประมาณนิ้วชี้นิ้วก้อย ครับ เองนะฮะแต่ความคมดีมากเลยคุณบอลกรีดลงไปเนี่ยลึกเลยนะฮะ โอ้โห กรีดมากับมือเลยคุณบอล ฮะ เป็นอะไรที่ได้ประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะ ฮะ นะฮะสมควรแล้วที่โรงพยาบาลจุฬาได้จัด ครั พิ บ ธีอะไรนะฮะ ครับ พิธี อาจารยบูชา ครับ นะครับ ดีฮะดี เป็นขอขมาอาจารย์ใหญ่ก่อน ขอชื่น ที่จะ ชมกับคณะที่จัดงานนี้ด้วยครับ ซึ่งท่านอาจารย์นายแพทย์นะอดิศรท่านบอกว่าน้อยมากที่ ครับ ประเทศที่ทำพิธี ครับ อย่างนี้ ส่วนมากพอได้ร่างมาปุ๊บก็ ครับ ว่ากันไปเลย ครับ ละเลงกันไปเลย คุณบอลผมดูทีวีช่องหนึ่งเมื่ ครั อบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ฮะ เขาจัดรายการ10 อันดับบุคคลของเมืองไทย ฮะ อาจารย์แพทย์ จัดอันดับ1 ใน 10 ของเมืองไทย ฮะ อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย ครับ 6 ท่าน โอ้โห 6 ท่านนะฮะ มาจากเฉพาะโรงพยาบาลจุ ใช่ ฬา ฮะ ที่6 ท่าน จาก1 ใน 10 อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา6 ท่าน ฮะ ผมดีใจนะคุณบอล ครับ 2 ใน 10 ตรงนั้นเนี่ย อืม เป็นอาจารย์แพทย์ที่รักษาคุณแม่ผมตั้งแต่ปี2542โดยประมาณจนมาถึงเวลาเนี้ย ครับ ท่านก็ยังรักษา โอ้ คุ โห ณแม่ ถือว่าเป็นบุญของ ครับ คุณแม่พี่กบมากเลยนะ ผม ที่ได้ เห็นออกทีวีมาเนี่ยผม ครับ ผมดีใจเลยนะว่า นี่แหละหมอของแม่เรา ใช่เนี่ยหมอของแม่เรา โอ้โห นะฮะและปัจจุบันผมก็ไม่ใช่คุณ ฮะ หมอ2 ท่านนี้ไม่ใช่รักษาคุณแม่ผมคนเดียวนะ ฮะ คุณแม่ของลูกค้าผมทุกรายถ้ามีปัญหา ผมแนะนำเลย ผมพาไปพบ อืม พาพ รู้ บ สึก เลย พี่ นะ กบเคยเล่าให้ผมฟังเรื่องนี้ พาไปพบเลยพบอาจารย์เลยฮะ อืม แต่อาจารย์ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย อืม เป็นอาจารย์ที่ให้ความใกล้ชิดกับคนป่วยกับญาติ อืม คนป่วยค่อนข้างดีมากฮะ ฮะ ขอเวลานอกคุยกันเป็นส่วนตัว3 นาที 5 นาทีเนี่ยท่านเปิดโอกาสให้หมดเลย ผมขอชื่นชมอาจารย์แพทย์ทุก ๆ ท่านในส่วนของโรงพยาบาลจุฬา ครับ นะฮะแล้วก็โรงพยาบาลส่วนอื่นด้วยที่รักษาคนเจ็บคนไข้โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ อืม คุณแม่ผมก็ไม่ได้คนร่ำรวยคุณบอล ครับ นะฮะแต่ผมเนี่ยกล้าพูดกล้าคุยกับคุณหมอตรงๆว่า ครับ ขออะไรกันบ้าง ท่านก็ให้เสมอ พี่กบโชคดีมากนะครับ หลาย ๆ คนเนี่ยพอนึกถึงแพทย์ตัวเองแล้วอยากจะเอาไปขึ้นศาล ครับ นะฮะ ทำผิดทำถู ค ก รับ บ้างนะฮะเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าแหมชื่นชม ครับ นะครับ มาเข้าเรื่องกฎหมายวันนี้นะครับ วันนี้ ผ มีเรื่องอะไรครับคุณบอล ครับผมขออนุญาตนะครับ พูดถึงเรื่องคู่ครองนะครับพี่กบ คู่ครองคู่ ค ส บ มรส คู่สมรสนะ คู่ส ฮะ มรส ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสมัยคุณพ่อคุณแม่ผมหรือปู่ย่าตายายผมเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือความอดทนในการครอง ใช้ คู่ ชี ส วิต มรส ครอง ใช้ชีวิตด้วยกัน ครับ นะฮะก็ทำให้เกิดการหย่าร้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบใด ๆ ก็ตามนะฮะแต่ละคู่ก็จะมีตื้นลึกหนาบางไม่เหมือนกัน ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในยุคนี้เยอะกว่ายุคสมัยปู่ย่าตายาย ค ข รั อบ งพวกเราแน่นอนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะค ครั รับบ ซึ่งมีขั้นตอน ซึ่งผมจะมาถามพี่กบวันนี้นะฮะแหมมีหลายคำถามมากเลย ครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ชาวบ้านธรรมดาเราเรียกกันว่าการหย่า ครับ ใช่ไหมฮะการหย่านี่คืออะไรครับผม
ในทางด้านกฎหมาย คืออย่างนี้ครับคุณบอลเราต้องมาเข้าใจก่อนว่า การจะกระโดดหรือข้ามไปสู่ของการหย่า ครับ ต้องมีการจดทะเบียนสมรส ครับ ของคู่สมรสมีทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ครับ ฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ฝ่ายชายและฝ่ายหญิง อะไรก็แล้วแต่เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ ฮะ ทั้งสองคนนี้ต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ครับ ถึงจะจดทะเบียนสมรสได้ ครับ เว้นเสียแต่ว่า อืม ถ้าคุณบอลอาจจะถามผมต่อว่า ผมบอกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 19ล่ะ แต่ถ้า 19ล่ะ18ล่ะ ฮะ สมรสได้ไหม14ล่ะ13ล่ะสมรสได้ไหม ได้ไหมครับ สมรสได้ต้อง ได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขบางอย่างที่จะต้องกระทำ อืม นะครับ คืออะไรครับ ถ้าหากว่าเกินกว่า18แต่ไม่ครบ ครับ 20นะครับ คุณพ่อคุณแม่ อนุญาตยินยอมให้จดสมรสจดทะเบียน ต้องมี สรส หนังสือยินยอม ก็ได้ ครับ แต่ถ้าต่ำกว่า18ล่ะ ครับ จะต้องขออนุญาตศาล โอ้เหรอฮะ ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวอีกครั้งนะฮะ ครับ 18 ถึง 20 ไม่เกิน ไม่เกิน 18 นะฮะ ต้องขออนุญาตจากศาล จากศาล ครับ 18 ถึง 20 เนี่ย ผู้ปกครอง ผู้ ห ป รื ก อ ครอง พ่อแม่ เซ็น ให้ ได้ ความยินยอม อืม แต่ถ้า เพื่อที่เอาไปแต่งงาน ครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกินกว่า ฮะ 20 ดูสบายใจได้เลยดูทำอะไร บุ ก็ ฟ ได้ เฟ่ต์เลยนะ ครับผม แต่ได้ครั้งเดียว ครับได้ครั้งเดียว ฮะ ได้ครั้งเดียว ครับ ในระหว่างที่ใบทะเบียนสมรสยังมี ครับ ผลอยู่ ครับ แต่ถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วก็หย่า ครับ จดใหม่ได้ไหมได้ ได้ใช่ไหม ครับ อืม นะครับ วันนี้เรายังไม่คุยเรื่องสมรส ครับ เราคุยเรื่องหย่า หย่าก่อน ครับ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะหย่าเนี่ย ต้องมีไหมฮะ จดทะเบียนสมรสเกิน หรือว่าจดเดี๋ยวนั้น จดวันนี้หย่าพรุ่งนี้ได้ไหมฮะ หรือมี ไม่ต้องจดวันนี้หย่าพรุ่งนี้ครับคุณบอลจดวันนี้เช้า9 โมงสมมุติราชการเปิด ครับ 8 โมงครึ่งจด8 โมงครึ่งตอนเที่ยง ฮะ ผ่านไปสักกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วแต่ ครับ คู่สมรสทั้งสองฝ่าย ฮะ ยินยอมพร้อมใจที่จะจดทะเบียนหย่า ครับ ก็เดินจูงมือไปที่นายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนเขต หย่าได้เลย ขอหย่าได้เลยฮะคุณบอล โอ้โห ไม่มีข้อกำหนดเวลาว่า คุณจะจดทะเบียนสมรสต้อง ครับ ผ่านไปกี่เวลากี่วันกี่ปีกี่เดือน ฮะ หย่าได้ทุกเวลาถ้า สมมุติ ณจะห อ่ะ ย่า คู่หนึ่งแต่งปุ๊บ ครับ กลับบ้านมาไม่น่าไม่น่าแต่งเลยเมื่อเช้า ครับ เป็นโมฆะได้ไหมฮะ ไม่อยากชื่อลงในทะเบียนว่าแต่งงานแล้วเนี่ย ยก ได้ เลิก ครับ นะได้ใช่ไหมฮะ ต้องพร้อมใจกันทั้งสอง คู่ ฝ่ายนะครับ ไปที่ ภายในเวลาเท่าไหร่ฮะ ไม่ฮะคือจดทะเบียนสมรสตอนเช้า อืม คุณขับรถกลับบ้านโอ๊ยตายแล้วทำไม ครับ ฉันต้องไปจดทะเบียนสมรสด้วย ครับ นี่เธอกับฉันไม่รักเธอเลยฉันรักเธอหลอกๆนะ ฮะ ไปจดทะเบียนหย่ากับฉันได้ไหม อืม ถ้าฝ่ายสาวเจ้าบอกว่า โอเค ฮะ ในเมื่อคุณไม่รักฉันก็จะไม่รักคุณไปหย่า ครับ ก็ขับรถกลับยูเทิร์นเลย ไปที่นายทะเบียน ไปหย่าได้ อำเภอ เลย ต่อ ก็ไปหย่าได้ครับคุณ แต่ บอล เวลาแต่งงานใหม่เนี่ย จะมี คุณ เขีย บอล นได้ไหมฮะว่า คุณบอลต้องแยกว่าการแต่งงานกับการจดทะเบียน ครับ นะครับ แต่ถ้าคุณจดทะเบียนแล้วคุณหย่าแล้ว ฮะ นะครับ คุณบอลสมรสกับน้องกอไก่ ครับ จดทะเบียนสมรสกับน้องกอไก่ ครับ จดวันนี้หย่าวันพรุ่งนี้ ครับ นะครับ วันถัดไปวันที่2คุณบอลไปรักสาวเจ้า ครับ คนอื่น ฮะ คุณบอลก็ตกลงมูลใจที่จะอยู่กินฉันสามีภรรยากับน้องคนใหม่ ครับ วันรุ่งขึ้นคุณบอลก็สามารถไปจดทะเบียนใหม่ได้ ฮะ กับน้องคนใหม่ ฮะ เพราะว่าทะเบียนหย่าช่วงแรก ครับ ยุติไปแล้ว แล้วจะมีเขียนไหมครับว่าผมเคยแต่งงานมาแล้ว ก็จะไม่เขียนครับ จะไม่เขียน จะไม่เขียนค อ๋ รั อบ ใช่ จะไม่เขียนนะฮะ ครับ ครับผมมี SMS กันเข้ามานะครับ พี่สาวจดทะเบียนสมรสกับชาวอังกฤษที่ประเทศอังกฤษนะครับ ได้วีซ่าสมรส ครับ แต่กลับมาอยู่เมืองไทยนะครับ และไม่ต้องต่อวีซ่า ก็ถูกต้อง นะฮะต้องการจะทำเรื่องหย่ากับสามีนะครับ ต้อง ครับ ทำอย่างไรบ้าง ทำเรื่องหย่าที่กับสามีอะไรณ ครับผมต้องทำอย่างไรบ้างครับ ครับ นะมีวิธีการโดยใช้วิธีการที่ขอ SMS นะฮะที่ง่ายที่สุดนะฮะ และสิ้นเปลืองน้อย และ ที่ สิ้ สุ น ด เปลืองน้อยที่สุดครับ ครับผม คือ อีกครั้งนะฮะแต่งงานกับ แต่งงานกับผู้ชายอังกฤษ ที่อังกฤษ จดทะเบียนที่ไหน อืม ถ้าจดทะเบียน ครับ ที่เมืองไทย ครับ คุณก็มาจดทะเบียนหย่าที่เมืองไทยได้เลย ฮะอืม แต่ต้องถามผู้ชายอังกฤษว่าเขาจะมาจดหย่าไหม ครับ ถ้าคุณจดเมืองไทยและผู้ชายอังกฤษยอมที่จะมาหย่าที่เมืองไทย ฮะ คุณก็เดินเข้าไปที่อำเภอหรือเข้าไปที่เขต อืม ไปบอกนายทะเบียนว่าจะขอหย่ากับนายเอ ครับ ถ้านายเอยอมที่จะหย่าก็คือนายทะเบียนก็จะทำการหย่าให้ ครับ การหย่าทะเบียนสมรสให้ ครับ แค่นี้จบครับคุณบอล อืม ครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มี ทั้ง ค่า สิ้น ใช้จ่ายฮะถ้าผมจะไม่ผิดว่าประมาณสัก20 บาทประมาณนั้นเองฮะ ครับ น้อยที่สุด
แต่ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศ ครับ คุณก็เอาใบทะเบียนสมรสที่ต่างประเทศที่รับรองมาโดยกระทรวงการต่างประเทศหรือว่า ครับ อะไรก็แล้วแต่มาขอหย่าที่เมืองไทย ครับ ก็ได้ อืม นะครับ นี่บอกพี่สาวอยู่เมืองไทยนะฮะ ครับ ส่วนทางสามีก็อยู่ที่อังกฤษ ครับ อืมนี่ก็ต้องสมมุติว่าถ้าเขาไม่มาเนี่ยมอบอำนาจ ถ้าเขาไม่มามอบอำนาจไม่ได้ครับเพราะ มอบอำนาจไม่ได้ เพราะ เหรอฮะ เป็นเรื่องกิจการส่วนตัวโดยตรง อ๋อการหย่านี้มอบอำนาจไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ ผมให้ทนาย ไม่ได้ ไป ครับ แทนไม่ได้ ไม่ได้ครับ การหย่า ต้องไปเอง ต้องไปเอง อ้าวเหรอครับ ต้องไปเอง หรือเว้นเสียแต่ว่าคุณ ฮะ ไปไม่ได้ จริง จริง ๆ ครับ ๆ ด้วยเหตุพิการทางการเดินหรือทางการเคลื่อนไหว ฮะ เราก็ต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนนายอำเภอ ครับ ว่าเราต้องการหย่ากับคนคนนี้ ฮะ แต่ฉันไปที่ที่อำเภอหรือเขตไม่ได้จริง ขอให้นายทะเบียนมาบริการที่บ้านได้ อ๋อ แต่จะมอบอำนาจให้คนอื่นไปไม่ได้ ครับ ครับ อ๋อมอบอำนาจไม่ได้ ไม่ได้ครับ ครับผมอย่างที่พี่กบเรียนไว้สักครู่นี้ว่า ถ้าสมมติว่าจดทะเบียนที่เมืองไทยก็มา ครั ที่ บ เมืองไทย ครับ ผมถามหน่อยสำหรับคนไทยที่แต่งงานกันเนี่ย จดทะเบียน จดทะเบียนเนี่ย ที่ ที่ไหนต้องไปที่นั่นไหมฮะต้องกลับไปหย่าที่นั่นไม่จำเป็น มา ใช่ไห ที่ไทยก็ได้ อ่ะจดที่สุรินทร์ปุ๊บ จดที่สุรินทร์ หย่าที่กรุงเทพได้ไหม หย่าที่กรุงเทพปัจจุบัน ครับ ได้แล้วครับเพราะว่า ได้ สามารถ แล้ว ที่ ใช่ จะ ไหม ลิงก์มันหมดแล้ว อ๋อ เมื่อก่อนไม่ได้ เมื่อก่อนจดที่สุรินทร์ต้องไปหย่าที่สุรินทร์ อ๋อตอนนี้ ปั นาน จจุ ยั บั งครับเนี่ย ประมาณสัก3 ปีล่วงเลยฮะที่สามารถทำที่กรุงเทพได้ครับ ครับผม เพราะว่าปัจจุบันทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยจะออนไลน์ ถึงกัน ถึงกันหมดครับใช่ อืมในสำหรับคนไทยนะคู่ ครับ สมรสเนี่ย ครับใช่ จดที่ไหนหย่าที่ไหน ครับ ได้หมดภายในประเทศ แต่ระวังคุณบอล ฮะ ระวังนิดว่าการจดที่สุรินทร์สมมุติหย่าที่กรุงเทพได้ไหมฟันธงได้ ฮะ แต่นายทะเบียนจะไม่ค่อยทำให้ อ๋อ ถ้านายทะเบียนไม่ทำให้คุณ อ่า ต้องไปหาหัวหน้านายทะเบียนเลย ฮะ เพราะว่าบางครั้งน้องๆที่รับจดหย่าเนี่ย ฮะ ไม่กล้าตัดสินใจ อืม พอไม่กล้าตัดสินใจก็จะบอกว่าพี่จดที่ไหนพี่ต้องไป ไปที่นั่นดีกว่า ครับ ฮะ บางครั้งเนี่ย คน เรา เยอะขี้เกี เรา ยจ สะดวกไป ถามนายด้วย เราสะดวก ครับ ไปอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า ถ้าไปที่สุรินทร์ฉันไม่ไป ฮะ แต่ถ้าฉันจะไปให้ฉันไปที่สุรินทร์ก็ได้ ครับ ค่าใช้จ่ายต้องดูแลฉัน ฮะ มันก็จะยุ่งยาก ฮะ นายทะเบียนต้องดำเนินการให้ครับคุณบอก ซึ่งบางทีคนเยอะไม่อยากถามนายอีก ใช่ อะไร ใช่ อีก ครับ ก็ว่ากันไปนะ ใช่ ฮะ ครับ ผมถามหน่อยพี่กบสมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องจดทะเบียนซ้อนกันเยอะมาก เยอะมาก ป็นเพ ครั ราะ บ มันไม่ลิงก์กันไหมฮะ ใช่ครับ ทำให้แบบว่าไอ้จดทะเบียนนี้ ครับ ทะเบียนนู้นก็จะอาจจะ ครับ ไม่รู้ ครับ เพราะยัง ใช่ เป็นกระดาษอยู่ในตู้อยู่ ครับใช่ อ๋อซึ่ง ครับ ตอนนี้นี่ปัญหานี้ไม่แทบจะไม่เกิด ปัญหา ขึ้ นี้ เลย แทบไม่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าจด ข้อ ปุ๊บ มูล ขึ้นบัตรประชาชนผม ใช่ครับ แต่งแล้วคือ ใช่ แต่ง รับ เลย ใช่ครับคุณบอก อ๋อจะไปซ้อนแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ครับ สมัยก่อนนี่ต่าง แต่ถ้า เขต คุณ ก็ได้ ยังดื้อคุณยัง ยัง ดื้อ ดื้อ อยู่ ยัง นะ จะเอา ดื้ออยากจะ ครับ จดนะครับ ครับ ขอให้ระวังคุณกำลังกระทำความผิดทางกฎหมาย อืม ว่าด้วยประมวลกฎหมายทางอาญา ครับ แจ้งความเท็จ อาญาเลย อาญาแจ้งความเท็จ ฮะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา137 โอ้โหนี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน ไม่ได้เตรียม นะท่านผู้ชม ไม่เลย ครับ ผู้ใดแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ฮะ นะฮะต้องระวังโทษไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 2,000 บาท ผมว่าต้องมีนะครับพี่กบ มีให้เยอะแยะคุณบอล ที่สมัยก่อนเนี่ย ครับ เคยรู้ว่าจดซ้อนได้ ครับ เดี๋ยวนี้ ใช่ ไม่รู้ว่าออนไลน์พอไป ครับ ปุ๊บ ใช่ หน้าแตกเลย ครับ บอก ใช่ อ้าวคุณแต่งแล้วเนี่ย ครับใช่ 2 ครั้งนะครับ ครับ มีอีก SMS หนึ่งนะครับอ๋อนี่เป็น SMS โอ้ โฆษณาประธานรับปรึกษาเกี่ยวกับปลอมแปลงวุฒิศึกษา ถ้า หรือเปล่า ถ้าผมรับปรึกษาในของการที่จะสู้คดีครับ สู้คดี แต่ถ้าว่ารับปรึกษาในเรื่องที่คุณจะไปทำความผิดปลอมเป็นเอกสารผมไม่รับ เดี๋ยวผมจะสนับสนุนไปด้วย ครับผม นะแต่ถ้าคุณโดนข้อหาที่บอกว่าปลอมแปลงวุฒิการศึกษาได้หรือไม่ อืม นะฮะคุณโดน สมมุติว่าเป็นอย่างนั้น คุณโดนดำเนินคดีแล้ว อ่า เชิญครับ ผมรับ เพราะมันจะมีผมไม่บอกว่าเป็นลู่ทางนะ มันจะมีช่องทางที่จะถ้าคุณทำผิดจริง ให้ นะครับ หนักเป็นเบา จากหนักเป็นเบา อ่า จากเบาก็อาจที่จะเหลือนิดเดียว ครับ คุณไม่ต้องถูกจำคุกก็ได้ ถือว่าเป็นคดีอะไรครับเนี่ย เป็นคดีอาญาครับ อาญาเลยฮะ ปลอมแปลงปลอมเอกสารราชการ ครับผม ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 โอ้โหนี่ไม่เตรียมกันมา โอ้โหผมเนี่ยบอกให้ เรื่องการปลอมแปลงเนี่ย อ่า คุณบอลถ้าคุณบอลจะถามผมเรื่องอันนี้นะฮะ อ่า ผมบอกตรงว่าถ้าผมไม่ชัวร์ผมไม่ตอบมาตรา แต่ถ้าผมชัวร์เนี่ยผม ครับ ตอบมาตราเลย ครับ ให้รู้กันไปเลย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีคำถามทางด้านกฎหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นคดีใด ๆ ก็ตามนะครับสามารถติดต่อกับเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 029423319 นะครับหรือจัดส่งเป็น SMS กันเข้ามานะครับที่เบอร์ 4535885 นะครับ คุณบอล ครับผม เกี่ยวกับการปลอมแปลงวุฒิการศึกษา ครับ ถ้าหากว่าสถาบันที่คุณไปปลอมของเขาเป็นราชการ
อันนี้ เป็น เรื่องเลยฮะ เป็นวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยของภาครัฐ ครับ นั่นคือปลอมแปลงเอกสารราชการ อืม หนักไหมครับคุณบอลหนักนะครับ อืมอืม แต่ถ้าว่าโรงเรียนนั้นโรงเรียนประถมมัธยมมหาวิทยาลัยหรืออะไรแล้วแต่ที่เป็นเอกชน ฮะ โทษก็จะเบาลงมาหน่อยนึง อ๋อเหรอครับ เพราะเอกสารราชการกับเอกสารสิทธิส่วนตัวเนี่ย ฮะ โทษทางกฎหมายอาญาจะต่างกัน ครับ นะครับปลอมแปลงเอกสารราชการโทษ 5 ปี แต่ถ้าปลอมแปลงเอกสาร เอกชน เอกชน ครับ โทษเท่าไหร่คุณบอล2 ปี โอ้โห นี่ฮะถึงผมบอกว่า ถ้าปลอมแปลง ถ้าจะปรึกษา ครับ ได้แต่ ครับ แต่ต้องเป็นส่วนที่คุณโดนดำเนินคดีแล้ว ครับผม แต่ถ้าบอกจะปรึกษาผมว่า ทำดีไหม จะทำอย่างไรดีไหม ที่จะไม่ให้เขารู้ว่าปลอมเนี่ย ครับ อย่ามาโทรหา อย่าโทรมาหานะครับ ผม อีก SMS นะฮะ ครับ เปิดบัญชีธนาคารใช้ชื่อ พระกับชื่อ คารวาส คารวาสนะฮะ แตกต่างกันไหมครับ ไม่แตกต่างครับ แต่จะมีผลต่อไปว่าเนี่ยครับคุณบอลจะเข้าสู่กระบวนการของคุณบอลว่าจะหย่าอาจจะตายอะไรต่อไป ครับ ถ้าหากว่าเปิดทะเบียนเปิดบัญชีธนาคาร ครับ ในนามของบัญชีพระ ฮะ กับของคารวาส ครับ คารวาสคือใครคารวาสก็คือผม ครับ นะฮะวันต่อไปถ้าพระรูปนั้น ฮะ มรณภาพ ครับ ถ้าพระรูปนั้นมรณภาพแต่ถ้าพระรูปนั้นเนี่ย ฮะ ไม่มีพี่น้องเลย พ่อแม่ไม่มี ฮะ นะครับ ลูกหลานไม่มี ครับ บัญชีของพระที่พระถืออยู่ ครับ ตัวเลขตามตัวเงินในบัญชี ครับ เอาไปไหน เป็นของวัดไหมฮะ ไม่ครับ ของหลวงเหรอฮะ ตัดเข้าหลวงเลยฮะ โอ้ ทรัพย์มรดกของพระเมื่อ ครับ พระมรณภาพไป ฮะ ต้องเข้าหลวง โอ้โห ต้องเข้าหลวง ถ้าท่านมรณภาพในผ้าเหลืองนะฮะ ครับใช่ต้องเข้าหลวงในเมื่อพระไม่มีทายาทเลย ครับ ต้องเข้าหลวง อืม แต่ถ้าหากว่าจดไว้ในนามเปิดไว้ในนามคารวาส ฮะ ถ้าคารวาสมีญาติพี่น้อง ฮะ นะฮะมีลูกมีหลานก็ตกไปสู่ จัดแจงกันง่ายหน่ จั อ ด ย แจงนั้นต้องง่ายหน่อย ฮะ มรดกกันไป แล้วก่อนสมมุติว่าพระรูปนั้นเนี่ยมรณภาพเนี่ยจะ ครับ มีช่วงเวลาไหมฮะว่าโอเคภายในกี่วันถ้าไม่มีญาติมา ไม่ฮะ บอกญาติ ไม่ถ้าหากว่า อืม คืออย่างนี้ครับคุณบอล ครับ ผมเคยเจอกันอ้าวโอเคดีเลยคุณบอล ครับ เคยเจอแบบคุณบอลถาม ครับ คนหนึ่งไปเปิดทะเบียนเปิดบัญชีไว้กับธนาคาร ครับ นะฮะตายมาแล้วประมาณ8 ปี9 ปี อืม โดยที่ญาติพี่น้องไม่มีใครรู้เลยว่าคนเนี้ย อ่า เปิดบัญชีไว้กับธนาคารกับแบงก์กอไก่ อ่า บัญชีนี้จะครบ10 ปีอีกปี ครับ 2 ปีเนี่ย ครับ ธนาคารเขาก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมบัญชีนี้ไม่มีการเดิน ไม่ สะ มี พัด เดิน ทาง เลย บัญชี ครับ นะครับเขาก็จะมีหนังสือไปส่งไปถึงเจ้าตัวบัญชีเนี่ย ครับ ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ ครับ นะครับ ครับ เขาก็สอบถามไปสอบถามมา อืม ถ้าไม่เกิดญาติพี่น้องเห็นเนี่ยญาติพี่น้องก็จะรับหนังสือเนี่ย อืม เมื่อรับปุ๊บเขาก็ไปจัดการตามวิธีการของการจัดการทรัพย์มรดกภายหลังได้ ครับ นะครับ มันอยู่นี่เองคุณบอล อืม ครับ ก็ง่าย ใกล้ ง่าย ๆ10 ปีอ่ะถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวทางบัญชี ธนาคารก็จะแจ้งเจ้าตัว หรือแจ้งญาติพี่น้องให้ อืม ครับ ครับผมเอาละครับกลับมาเรื่องถึงการหย่านะครับมีคำถามเซอร์เวย์ของเรานะฮะ ครับ ตอนแต่งงานกับสามีนะครับ ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของสามี การ นะครับ แต่งงาน ตอนที่จดทะเบียนสมรสนะฮะ ไปอยู่ อยู่กับ ย้าย สามี ย้ายตัวหรือย้ายทะเบียน ย้าย บ้น ตัวเองเข้าไป ย้ายตัวเอง จดทะเบียน ด้วย บ้านด้วย ครับ นะครับ ไปอยู่บ้านสามี ครับ ตอนหย่าแล้วฮะ ครับ ตอนหย่าเนี่ย ครับ จะได้อะไรบ้างไหมฮะ คืออย่างนี้ครับคุณบอล ครับ หย่า อืม ตอนหย่า ฮะ ตอนนั้นตอนที่หย่าก็คือนางทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหน ตอนนั้นคือชื่ออยู่ในบ้านสามี คืออย่างนี้ครับ แต่ว่าเป็นทรัพย์สินที่สามีมีก่อนแต่ง ผม งาน มองอย่างนี้ครับคุณบอล ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอย่างไร ครับ นะครับ ก่อนที่คุณจะหย่า อืม ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้น ฮะ ได้มาในระหว่างการสมรส การมีชีวิตร่วมกัน ครับ สร้างสมมาในระหว่างสมรส ครับ นะครับ คุณหย่าเมื่อไหร่ก็หย่าได้ อืม ทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ในระหว่างสมรส ฮะ ก็ต้องแบ่ง2 หารครึ่งกัน ครับ นะครับ สมมุติว่าผมกับภรรยาผมเนี่ย ครับ ภรรยาผมมีทะเบียนบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ครับ ผมก็อยู่ที่กรุงเทพ ครับ แต่ทะเบียนบ้านผมอยู่เชียงใหม่ ฮะ วันนี้ผมเกิดจะหย่ากับภรรยาผม ฮะ ทรัพย์สินนี้ก็ต้องแบ่งครึ่งกันระหว่างผมกับภรรยา อืมเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่ เกิดขึ้นในระหว่างที่เรา ระหว่างที่ อยู่ จดทะเบียน กินฉันสามีภรรยา ครับ และจดทะเบียน ครับ นะครับ แต่ก็จะมีเหตุอีกคุณบอล ฮะ สมมุติว่าผมกับภรรยาไม่จดทะเบียนล่ะ ครับ ไม่จดทะเบียนล่ะครับ ครับ แต่วันที่1สมมติว่าวันที่1 มกราคม 2510 ครับ ผมอยู่กิน อยู่ ฉัน ด้วยกัน สามีกับภรรยา ครับผม
นะครับ2510นะครับ ครับ 2515 2520ซื้อรถซื้อทรัพย์สินซื้อบ้าน ครับ พอมาปี2553ผม ครับ อยากจะไม่อยู่กับภรรยาผมแล้ว ครับผม ทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างตรงเนี้ย ฮะ ก็ถือว่าได้มาระหว่างที่เราอยู่กินฉันสามีภรรยากัน อืมครับ ก็ต้องแบ่งครึ่งกัน ครับผม นะครับ สมมุติผมถามหน่อย สมมุติว่า ฮะในเคสที่ว่าอ้าวเด็กเนี่ยอีหนูเนี่ยเข้า ครั มา บ อยู่กับป๋าไม่ทำงานเลย ครับ ป๋ามีมรดกเยอะอยู่แล้ว ครับ แต่ไม่ทำอะไรไม่มีรายได้ ครับ เลยระหว่างนั้นเนี่ย ครับ แล้วแต่งงานด้วยกันเนี่ย ครับ จะ สม ต ร อ ส น ไหม ฮะ จด ส ทะ ม เบี ม ยน ตินะฮะ จดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรส ครับ นะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะฮะคือรวยมาอยู่แล้ว ครับ มี10 ล้านเนี่ย ครับ ตอนหย่าก็มีผลยังไง ไม่ได้ บ้าง ฮะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ ต้องดูว่าทรัพย์สินนั้นเนี่ย ครับ ไม่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ฮะ มีอยู่ก่อนจดทะเบียนสมรสหรือไม่ อืม ถ้าทรัพย์สินนั้นมีอยู่ก่อนที่จะ ครับ อยู่กินกัน หรือมีอยู่ก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสกัน ครับ ก็ถือว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสินส่วนตัว ถึงส่วนตัว เป็นสินส่วนตัว ฮะ ต่อมา ครับ ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตาย ฮะ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะมาอ้างว่าทรัพย์สินนั้นเนี่ยเป็นทรัพย์มรดก ฮะ หรือยังไม่ข้ามขั้นไปคุณบอล ครับ เพราะเรามีการหย่า ครับ นะฮะเราต้องแยกว่าการหย่ากับการตายมันจะต่างกันทรัพย์สิน ครั จะ บ ตกต่างกัน เหรอฮะครับ เอาล่ะยกอย่างง่ายๆคุณบอล ครับ คุณบอลเป็นผู้หญิงผมเป็นผู้ชาย ครับ ผมมีทรัพย์สินมาก่อนที่ผมจะมารู้จักคุณบอลจะมาอยู่กินกับคุณบอล ครับ ผมไม่ใช่คู่เกย์นะครับ ผมคู่เกย์ ครับ ผมมีเงินอยู่100 ล้านก่อน ครั ที่ บ ผมจะรู้จักกับคุณบอล ครับ อยู่กินกับคุณบอลได้2 ปี ฮะผม พอ หย่า พอปีที่3ผมกับคุณบอลว่ามองแล้วเราไปกันไม่ได้ ครับ อย่า อืม คุณบอลจะก้าวล่วงไปถึงทรัพย์สิน100 ล้านที่ผมมีอยู่ก่อนที่ผมจะอยู่กับคุณบอลไม่ได้ ฮะครับ ไม่ได้นะครับ แล้วผมจะมาพูดได้ไหมฮะอย่างสมมติว่าอ้าว100 ล้าน ครับ 100 ล้านของพี่กบมีดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยผม นี่ เอา ปัญ ได้ไหม หาปัญหา อ๋อนี่อันนี้เกิดขึ้นจ ครับ ริงนะฮะครับ ต้องไปมองว่า ดอกเขาเรียกว่าดอกผล ฮะ ดอกผล ครับ ดอกผลที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากทรัพย์สินไหน อ๋อดอกผลที่เกิดขึ้น ดอ จาก กทรั ผ พ ล ย์สิน ดอกผลผลิตที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินส่วนตัวที่มีมาอยู่ก่อน ครับ คุณบอลเอาไม่ได้ แต่ถ้าดอกผลที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินที่เรามีกันมาภายหลัง ฮะ คุณบอลสามารถที่จะเรียกร้องได้ เอาแสดงว่าในเคสที่ผมถามไปเนี่ย ครับ ก็คือไม่ได้แล้ว ไม่ได้ครับคุณบอล อ๋อ ไม่ได้ครับ จะมาบอกว่าเอ๊ะราคาบ้านตอนนั้น10 ล้าน ตอนนั้น ที่รู้จักกัน 10 ล้าน ตอนนี้15 แล้ว ครับไม่ได้ ขอส่วนต่างได้ไหม ไม่ได้ครับคุณบอล ก็ไม่ได้ เพราะทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินผมที่ผมได้มาก่อนที่ผมจะอยู่กินกับคุณบอล อืม แต่ก็มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ยกเว้นคุณบอลเหมือนกันนะ ฮะ วันนี้ผมอยู่กินกับคุณบอลแล้ว ครับ นะครับ สมมุติว่าขอโทษนะวันนี้ เมื่อวานคุณพ่อผมเสียชีวิต ครับ คุณพ่อผมมีทรัพย์สินอีก50 ล้าน ครับ บอกเลยว่าทรัพย์สิน50 ล้านเนี่ยคุณพ่อยกให้ผม ให้พี่กบครับ และระบุบอกไว้ว่าเป็นสินส่วนตัว อันนี้ระบุไว้เลย ระบุ คุณพ่อ ไว้เลย ระบุไว้เลย คุณบอลก็ไม่ ใน มี พินัยกรรม ครับใช่ โอ้ มันมีอะไรที่ละเอียดปลีกย่อยเยอะคุณบอลเรื่องของทรัพย์สินหลังตายของทรัพย์สินหลังหย่า พี่กบเขาถามหน่ ครั อย บ สมมุติว่าอ้าวมีฝ่ายชายมีเงินเยอะจริง ๆ เนี่ย ครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ครับ อ่ะอยู่กันมา10 ปีนะฮะ ครับ ผู้หญิงมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาเลย ครับ ตอนหย่ากันไปแล้วเนี่ย ในโลกความจริงในชั้นศาลเนี่ยจริง ๆเขาได้ไปบ้างไหมฮะ ต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ ต้อง ใช่ไหม พิสูจน์ครับคุณบอลเดี๋ยวมีซื้อถามคุณบอล ครับผมต้องการจดทะเบียนนะครับ กับชาวไต้หวัน หากมีการจดทะเบียนแล้ว ขอให้สมัยเพิ่มนะฮะสามีสามารถอยู่เมืองไทยได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตทำงาน มีอะไรต่อไหมครับ มี SMS ต่อไหมฮะสามีหรือไม่ หรือ คะ ไม่ครับ อ๋อ ครับอ่ะคุณบอล จดกับชาวไต้หวัน เกี่ยวกับชาวไต้หวัน มาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย ครับ เอางี้อ่ะทำยังไงดีกว่าให้ไม่ต้องมี work permit ก็คุณจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยฮะ อืมถือว่าอยู่ได้เลย ถือว่าอยู่ได้ฮะถือว่ามีคู่สมรสอยู่ จะต้องมีวีซ่าพิเศษไหมครับ มีวีซ่าก็คือ Family ฮะ ม ก็อยู่ได้ อยู่ได้ใช่ไหม ครับผม ฮะ อยู่ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าเขาต้องไปทำ work ใช่ครับ permit ใช่ฮะ จดทะเบียนบริษัทอะไรให้วุ่นวาย ใช่ครับ อ๋อ ก็อยู่ได้ฮะ ข้อมูลนี้เขาสามารถติดต่อกับทางไหนได้บ้างฮะผม ก็ ว่า ติดต่อกันได้กับทุกหน่วยงานนะครับ อืม ติดต่อได้ทุกหน่วยงาน ฮะ เพราะว่าอย่างไรแล้วเนี่ยคุณไปโชว์ได้เลยนะฮะ อืม ให้เขาสแตมป์ได้เลยฮะ หลังจากที่จดทะเบียนสม ใช่ รสแล้ว ใช่ครับคุณบอล อืม ใช่ครับ ครับ ถือว่ามีคู่สมรสเป็นคนไทย ครับ นะครับ อืม ก็อยู่ได้ครับ อย่างสมมติวันนี้พรุ่งนี้พาไปจดกันเนี่ย ครับ จดปุ๊บเอาใบทะเบียนสมรสไปที่ไหนฮะไปที่ ไปที่ ตมได้ไห ต ม ม ฮะ หรือไปที่สถานทูตของ ค ป รับ ระเทศนั้น อืม ๆนะฮะเขาก็ทำให้ ซึ่งทางตมผมเห็นเขามี ครับ โฆษณาโพสต์ ครับ ไว้เยอะนะฮะใน ครับ ในเน็ตว่าขั้นตอนการทำนิติกรรม ครั ต่า บ งๆนะค ครั รับบ เย ใช่ อะมากเลย ใช่ เอาละแม้
พูดถึงมีอีกอันหนึ่งฮะสามีกับภรรยานะครับ เดี๋ยวคุณบอล มี SMS เข้ามานะฮะ สามีหย่ากับเมียเก่า ครับผมมีลูก3 คนนะฮะ 3 คน จดทะเบียนเมียใหม่นะฮะลูกอีก2 คนแบ่งสมบัติยังไง โอ้โหสามี อืม มีภรรยาเก่าอยู่แล้ว ครับ มีลูก3 คน ฮะ แต่เขาหย่า หย่า หย่าครับ แล้วมามีใหม่ ครับ กับภรรยาใหม่จดทะเบียนสมรสกัน ครับ นะครับ ลูก แบ่ง 2 ทรัพย์สินอย่างไร ฮะ ต้องบอกเลยครับว่า ต้องมานั่งทำการบ้าน ของภรรยาเก่าที่จดทะเบียนหย่า ครับ ทรัพย์สินส่วนตัวของพ่อแม่2 คนก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง ฮะ แต่คำถามนี้ผมคิดว่าถามมาไม่ชัวร์ ฮะ ถามมาไม่ชัวร์เพราะว่าไม่มั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นแหละตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ครับ หรือเสียชีวิตแล้ว ฮะ มันก็จะข้ามกระโดดไปถึงเรื่องของทรัพย์มรดก ฮะ ถ้าไม่เสียชีวิต ฮะ ผู้ชายยังอยู่ ครับ นะครับ ทรัพย์สินที่หลังจากหย่าก็อยู่กับผู้หญิงคนใหม่ทั้งหมด อืม นะครับ อืม แต่ลูกยังมีภาระเรื่องลูกอยู่ไง ครั ฮะ บ คุณบอลลูกเนี่ยนะครับ โอ้โหนี่ต้องมากางกันเลย ใช่ นะ ถึงแม้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะหย่ากัน และคุ ค ณ รับ พ่อไปมีภรรยาใหม่ อืม คุณพ่อไปมีภรรยาใหม่มีลูกใหม่2 คน ครับ ลูกเก่า3 คน ฮะ และผู้ชายคนเนี้ยเกิดตาย ครับ ถามว่า อืม ลูก3 คนกับเมียเก่าเนี่ย อืม มาขอ น่าจะได้ มาขอทรัพย์มรดกได้ไหม ครับ ฟันธงว่าได้ครับ เท่ากันด้วยใช่ไหมฮะ เท่ากันด้วยในฐานะทายาทชั้นเดียวกัน อืมไม่ว่าจะเป็นลูกเมียน้อยเมียหลวง ใช่ครับ ทายาทชั้นเดียวกันหมด ใช่ฮะ อืม บรรดาลูกเขาเรียกว่าทายาทชั้นเดียวกัน อันนี้ถ้าเสียชีวิต ใช่ครับ นะฮะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายภรรยาลูกหลานเหลน อ่า มันจะแบ่งกันคนละชั้นว่าทายาทชั้นไหนอันดับไหน อืม นะครับทายาทชั้นไหนอันดับไหนเนี่ยต้องมาแบ่ง ไม่มีว่าลูกชายคนโต ไม่ฮะ คนกลาง ลูกชาย ไม่มีะ คนโตคนกลางคนเล็ก ลูกชายคนโตคนกลางคนเล็กกับภรรยาเก่า ครับ ลูกชายคนโตคนกลางคนเล็กกับภรรยาใหม่ อืม ถือว่าจัดอันดับทายาทชั้นเดียวกัน ครับ นะครับ ต้องแบ่งเท่ากัน อืม นะครับ ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะจดทะเบียนหย่ากับคุณแม่คนเก่าแล้ว ครับ มีคนใหม่แล้ว แต่ลูก3 คนเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์อยู่เหมือนเดิม เอาครับในเคสที่ยังมีชีวิตอยู่ ครับ อย่างเงี้ยหย่าไปแล้วเงี้ยฮะ ในเคสที่มีชีวิตอยู่ ต้องมากางเกี่ยวกับเรื่องอายุด้วยไหมฮะ ไม่กลา อยุ ง เด็ ฮะ ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ ไม่กลางฮะ อืม ครับ แต่ต้องมาเขียนกัน ต้องมา เยะนะ ต้องมาดูฮะต้องมาดูกันว่า ทรัพย์สินมันเกิดขึ้นในช่วงไหนอย่างไร อืม นะครับ ต้องมาดู ครับผม นะครับต้อง เอา มาดู อีกคำถามหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ต้องการหย่าล่ะครับพี่กบ ครับ ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ต้องการหย่าแต่ฝ่ายหนึ่งต้องการหย่า ฮะ ก็ไปฟ้องหย่าที่ เกิดขึ้น ที่ศาล บ่อยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ คือไม่อยากหย่า ใช่ครับ ส่วนมากจะเป็นฝ่ายที่อะไรฮะ ฝ่ายที่ ฝ่ายที่เสียเปรียบป่ะฮะ พูดยากคุณบอลพูดยาก ฮะ ฝ่ายที่ไม่หย่าเนี่ยก็คือ1อาจจะแทงกั๊กไว้ฉันไม่ต้องการให้เธอไปมีใหม่ อืม อะไรทำนองนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นฝ่ายที่มีตังค์น้อยกว่า ใช่ครับ อีกฝ่ายหนึ่งป่ะฮะ ใช่ครับ ก็ประมาณนั้นก็มีนะฮะ ไม่อยากหย่า ต้องการหย่าเพื่อที่จะเอาโอเคหย่าก็ได้ แต่ฉันต้องขอแค่นี้บัตร อ๋อ นะครับคุณบอลมี SMS ครับคุณบอล ครับผมครับผมไม่สมรสใบสมรสนะครับ หายทั้งคู่ ครับ แต่ต้องการหย่าต้องทำยังไงบ้าง อ๋อ แนะ คุณ นำ บอล หน่อยโอเค เงื่อนไขของการหย่านายทะเบียนหย่าบอกว่าคุณต้องนำใบสมรสของเก่า อืม ที่ให้กันไว้2 ใบ อ๋อเดี๋ยวเวลาแต่งงานได้2ใบ ใช่ เหรอ ใช่คุณบอลเวลา ผู้ชายใบ เวลาจด ผู้หญิงใบ ทะเบียนสมรส ฮะ นายทะเบียนจะให้ใบทะเบียนสมรส2 ใบ ครับ ให้ไว้สำหรับฝ่ายสาว ให้ไว้สำหรับฝ่ายชาย เหมือนกันใช่ไหมฮะ ใช่ครับเหมือนกันเลย ของจริงทั้งคู่ แต่ถ้าเมื่อคุณต้องการหย่าทั้งฝ่ายชายและฝ่ายผู้หญิง ฮะ ต้องนำใบทะเบียนสม สอง รส ใบนี้มา ไปคืนให้กับนายทะเบียน อ๋อเหรอฮะ ครับ แต่ถ้าว่ากรณีที่ถามเอสเอ็มว่าใบสมรส หาย หาย ทั้งคู่ ทั้งคู่ ถ้าคุณยืนยันว่าหาย อืม คุณก็ไปแจ้งความลงประจำวันไว้ที่โรงพัก อืม สอนอ ครับ ว่าใบทะเบียนสมรสระหว่างผมนายกอไก่กับน้องผู้หญิงขอไข่ ครับ หาย ก็เอาใบแจ้งความที่คุณไปแจ้งไว้ที่สพหรือที่สอนอเลยครับนำไปหย่าได้ อืม นะครับนำไปหย่าได้รับ แค่นั้นเองเหรอฮะ แค่นั้นเองครับคุณบอล ผมถามหน่อยครับพี่ ครับ กบเวลามีอะไรที่แบบไอ้นู่นไอ้นี่หายแล้วก็บอก ครับ ไปแจ้งสอนอนั้น ครับ เนี่ยผมถามหน่อยจำเป็นไหมฮะว่าคือผมไม่รู้ว่าหาย ครับ สุดท้ายในเขตไหนเนี่ย ผมแจ้งสอนอนี้เลยได้ไหม ผม ผมก็แนะนำนะครับ ฮะ ได้ครับ ใกล้ที่ แต่ สุด มันมีวิชามานเนี่ย ครับ ณอล วิชามานคุณบอลจะไปสอนอไหน ฮะ คุณบอลเปิดบัญชีไว้ที่พญาไท ฮะ มันบังเอิญวันนั้นคุณบอลหาสมุดธนาคารไม่เจอ ฮะ มันก็ไม่รู้หายที่ไหนนะครับ ฮะ คุณบอลก็ไปที่สนพญาไทอะครับ ฮะ ไปแจ้งสมุดบัญชีธนาคารหาย ฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถาม คุณทำงานที่ไหน คุณบอลก็บอกไปเลยว่าเนี่ยเดินแถวเนี้ยแล้วก็หายแถวเนี้ย แค่นั้นเองใช่ไหม แค่นี้เองครับ
แต่ทั้งที่ไม่รู้แล้วบางครั้งหายที่ ห้วยขวางก็ได้ เขตบางกะปิ บางกะปิ ห้วยขวาง ฮะ นะครับคุณก็บอกว่าเนี่ยฮะผมเดินอยู่ที่หน้าสอนอไปมาเมื่อกี้ ครับผม หรือมันก็หาย อืม ขอแจ้งที่นี่เลย อืม เราไม่รู้นี่ อ่า ทำไม เราไม่รู้เลยว่าหายที่ไหน ครับ ถ้าเรารู้ว่าหายที่ไหนแล้วมันจะหายได้ยังไง ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เราไม่ เขา รู้จริง บางคน ครับ เอามาเป็นเรื่องคุย ครับ ถกเถียงกันเลยนะ ครับ ไม่รู้โทรศัพท์หายสอนอไหน ครับ ใน ไม่รู้ เขต ฮะ พื้นที่ไหนใช่ไหม ถ้าเรารู้หายตรงไหนที่ไหนเนี่ย ฮะ เราก็หันหลังไปดูมันก็ตกอยู่ อย่างนี้ผมพูดได้ไหมผมใกล้สอนอไหน ผมว่าผมน่าจะหายแถวนั้นอ่ะ ครับใช่ครับใช่ ใช่ไหมฮะ ครับ เอาละครับ วิธีการที่แก้ไขนี่ง่าย อีกคำถามนะฮะคำถามสุดท้ายแล้ว สมมุติไม่พอใจกับการตัดสินของศาลในการหย่า ครับ สมมุติภรรยาผมรวยมากเลยเนี่ ครั ย บ ผมไม่พอใจผมได้มาแค่10 ล้าน ครั เอบ งเนี่ยแต่เขามีเป็นพันล้านอ่ะ ครับ ทำยังไงฮะขั้นต่อไปเนี่ย ถ้าไม่พอใจกับคำพิพากษาของศาลนะครับ คุณ อืม ก็สามารถที่จะอุทธรณ์ฎีกาขึ้นไปยังศาลสูงได้ อืม นะครับ ใช้เวลานานไหมฮะ ใช้เวลานานไหมปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเร็ว เพราะว่าศาลสูงหรือศาลฎีกาเนี่ยศาลท่านจะจัดแผนกไว้เลยว่าแผนกครอบครัวแผนกยาเสพติด อืม แผนกนี้แผนกนี้แผนกนี้ อืม นะฮะคดีประเภทไหนมาก็จะเข้าไปสู่แผนกนั้น อืม เมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลานานมาก3 ปี 5 ปี 6 ปี อืม ปัจจุบันเนี่ยไม่เกินปีครึ่ง2 ปีก็เสร็จแล้วครับ แล้วสมมติผมแต่งงานเนี่ยภรรยาผมกับผมใช้ทนายคนเดียวกันได้ไหมฮะ แต่ทำอะไรฮะ หย่าเนี่ยฮะ ไม่ได้ ต้อง2 คนเหรอฮะ ถ้าคุณบอลจะหย่ากับ ครับ ภรรยาคุณบอลก็จะ ทั้ง ฟ้อง คู่ หย่า เลยโทรหาพี่กบ ไม่ได้ แต่หย่าแล้ว ผมต้องเลือกข้าง อ๋อ ผมต้องเลือกข้าง ครับ ว่าผมจะเป็นทนายให้กับคุณบอลหรือผมจะเป็นทนายให้กับภรรยาคุณบอล อืม ในขณะเดียวกันที่ผมจะเป็นทนายคุณบอลและภรรยาคุณบอลไม่ได้ อืม นะครับไม่ได้ แล้วถ้าต้องการเคลียร์นอกศาลนะฮะเอา อ๋อได้ ง่าย ครับได้ อย่างนั้นในเคสนั้นได้ใช่ไหม ได้ครับ พี่กบมาเป็นตัวกลางให้หน่อย อย่างนี้ได้ เหมือน ค กั รั บบ เป็นศาลเตี้ยได้ใช่ไหมฮะ คงไม่ถือว่าเป็นศาลเตี้ยถ้าศาลเตี้ยก็คงจะเข้าข้างคุณบอลหรือภรรยา อืม แต่ถ้าเป็นคนกลางก็คือทำอะไร ตามหลักนะฮะ ตามหลัก ครับ ทำอะไรให้มันดูดีที่สุด อ่า ทั้งสองฝ่ายไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นคนกลาง อืมซึ่งหน้าที่ของผู้ทนายความก็เป็นได้ ก็ ใช่ไห สามารถทำได้ครับ อ๋อ ทำได้ครับ แล้วจริง ๆ แล้วดีกว่าไปขึ้น ดีกว่าที่จะไป ขึ้ ขึ้นลงขึ้น ด้วย ศาลครับใช่ครับคุณบอล แหม ครับ เอาละครับ วันนี้รายการของเราก็หมด หมด ลง เร็ว แล้วนะฮะ ครับ พี่กบมีอะไรฝากไหมฮะ มีอะไรฝากไหมเลยครับสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณบอลดูข่าวทีวีบ้างไหมครับ ครับ ที่ ผม น้องๆนักเรียนผู้หญิง อืม ที่ทุบตีกัน โอ้โห แล้วไปกระชากเสื้อนักเรียนกระชากชุดชั้นใน ยกทรง ขอโทษนะฮะทุบตีขนาดนั้น ผู้ปกครองหรือพ่อแม่พยายามอบรมสั่งสอนน้องๆหน่อย พี่กบเคยบอกผมว่าในชั้นศาลเนี่ยพี่กบเคยเห็นผู้พิพากษาเนี่ย ตาม ต่อ ดี ว่า ต่อว่าผู้ปกครอง พ่อแม่จน ครับ จ่อยเลยใช่ไหมฮะ ครับใช่ฮะคุณบอลขอตอบเอสเสุดท้ายคุณบอล ครับ วันนี้ ผม ผู้หญิงไทยคบ แต่งงานกับชายฟินแลนด์นะ ครั ฮะ บ และ และได้ ได้ หย่า หย่ากันนะฮะ ครับ อืม ผู้หญิงไทยได้วีซ่าถาวร ครับ และต้องการจะแต่งงานกับอะไรครับคุณบอล กับชายไทย ได้ไหม อืม วีซ่าจะยังอยู่ไหม คือได้วีซ่าถาวรมาแล้ว ได้วีซ่า แต่งงานกับฟินแลนด์ ครับ จะมาแต่งกับคนไทยได้ไหม ก็แต่งได้ แล้วคนไทยได้วีซ่าด้วยไหม ก็หย่ากันแล้วก็มาแต่งกับผู้ชายไทยได้ อืม แต่ในส่วนของวีซ่าที่คุณได้วีซ่าของฟินแลนด์ถาวรแล้วเนี่ย ตรงนั้นต้องไปดูระเบียบของสถานทูตฟินแลนด์ด้วยครับใช่ ครับผมเอาละครับหวังว่าวันนี้เราจะได้ตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้าน ครับ อย่างเต็มที่นะฮะ คำถามคุณบอลผมบอกอย่างนี้ ครับ ผมยินดีตอบคำถามตาม SMS ทุกอย่าง ครับ แต่บางอย่างที่ถามมาใน SMS อาจจะกว้างไปนะ อาจจะกว้างไปหรือแคบไปหรือไม่กระทัดรัด ครับ นอกเวลาที่ออกรายการแล้วโทร ครั มา บ ได้คุณบอล ครับผม ยินดีฮะที่ 0817356070 ครับ นะฮะวันนี้ขอบคุณทีมงานช่อง 8 ทีวีพูดได้แล้ว ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่ง SMS กันเข้ามานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดี ส ค วั รั ส บ ดีครับสวัสดีครับ เทรนด์ใหม่ทำเบบี้ฟุตแย่งซีนเบบี้เฟสผลิตภัณฑ์ยอดฮิตที่สาวๆถามถึงในขณะนี้ประสบ